ก็คันนี้ลูกค้าติดหน้ากระจังด้วยนะคะ หน้ากระจังตัวนี้พร้อมโลโก้เห็นแดงนะคะสวยงามมากเลยภูมิใจนำเสนอมากคันนี้สวยมากสินค้ากลมรุ่นนะคะคันนี้รถลูกค้าไม่ได้ใส่ไฟตัดหมอกมานะคะ ตัวสินค้าจะมีฝาครอบไฟตัดหมอกมาให้นะคะสำหรับรถลูกค้าที่มีไฟตัดหมอกอยู่แล้วก็ดันฝาครอบตรงนี้ออกได้นะคะตัวนี้ดันออกได้นะคะตัวนี้มีสเต็ปไฟอยู่2สเต็ปนะคะไฟหลีไฟเลี้ยวนะคะหลีเป็นสีขาวเลี้ยวเป็นสีส้มนะคะโอเคลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ที่ TRC บางใหญ่นะคะร้านตั้งอยู่นนทบุ